ครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ในแมปสงครามมดกันครับถ้าอยากรับชมก็กดติดตามกดไลค์ก่อนนะครับกระดิ่งแล้วแต่คุณเราก็เริ่มเลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอแรกของผมฝากกดติดตามด้วยนะครับจะมีใครมาดูคนอาจจะดูน้อยเพราะว่าช่องก่อนคนก็ดูน้อยเพราะว่าลงคลิปเฮียเฮ้ยล้อเล่นช่องก่อนอ่ะมันโดนอะไรก็ไม่รู้หายไปเลยอ่ะช่องก่อนผมเคยล่าท้าผีด้วยแล้วก็ตายนะครับมาแล้วโอ้เราก็ไปขโมยกันเลยครับคลิปช่องก่อนอ่ะผมตัดต่อไม่เป็นช่องก่อนอ่ะผมลงคลิปโคตรเยอะช่องนี้อ่ะลงคลิปแป๊บเดียวคลิปโคตรน้อยมากเลยช่องนี้อนาคตอาจจะมีเยอะกว่านี้อีกนะครับแล้วก็ไปขโมยกันเลยมีคนต่อสู้อยู่ด้านหน้าแล้วก็หลบมาครับเพื่อไม่ให้โดนต่อสู้ขี้เกียจสปอนตัวเองไว้ถ้าใครอยากเล่นนะก็ผมบอกไปแล้วนะครับนี่แล้วก็ขโมยกันเลยนะครับขโมยเดินไปที่ไหนก็เอาเลยมีคนมาโจมตีสวยแล้วหนีเราก็ตายเลยถ้าทุกคนรู้สึกว่าผมกากก็จริงเนี่ยผมเพิ่งเล่นนะครับแล้วก็เกิดใหม่แล้วนะครับแล้วก็เดินทางไปกันนะครับเดินไปเรื่อยโอ้เจอแล้วโอ้ยใครอีกแล้วทีนี้เราก็เกิดใหม่ไปโอ้ยทีนี้มันมาบุกถึงหลังผมเลยอ่ะตายแล้วเหมือนเดิมเลยไปมันมาแล้วนะผมก็ไปช่วยแล้วครับผมก็เข้าไปช่วยโอ้ยเกือบตายว้าดูแลผมสิแลกผม Oh my god ไปกันต่อเลยแพนต่อ Let's goเราก็จบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ